กราบเรียนท่านอาจารย์วีนะอาจารย์วีอรรัตน์อำเมืองจันทร์โชคชัยนะต้นไม้ใหญ่ดนตรีไทยและชมรมดนตรีไทยนาฏศิลป์นะคะหนูชื่อชนวิสาหอมสุขหรือเรียกสั้นๆว่าแนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้จะมาในเพลงราวดำเนินสายนะคะเมื่อวานเครียดเราผิดเทคนิคกันวันนี้หนูจะมาซ้อมในเพลงราวเนินทรายนะคะ
จบค่ะจะมีนัด12 บรรทัดพอดีเลย ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ยาว หนูตีได้ยังไงเมื่อวานหนูตีไม่ได้ วันนี้หนูตีได้แล้ว17 นาทีกับอีก8หิวข้าวยังจะมีนัด คุณครูเป็นเทพฐานะปานกลาง โอเคค่ะ หนูก็ฐานะปานกลาง ค่ะ จบแล้วนะคะ เพลงรำนำเนินทราย ต่อไปนะคะ เป็นเพลงค่าน้ำนมค่ะ แล้วก็อิ่มอุ่นนะคะ เขายังเสียใจกันอยู่
3 เพลงแล้วนะ โอเค ตีให้อีก จัดไปจิงกะเบล อิ่มอุ่นหนูลืมไปค่ะจิงกะเบลนะคะ4 เพลง 5 เพลงพอจิงกะเบล3 รอบ 2 รอบจิงกะเบลนะคะเพลงต่อไปนะคะเดี๋ยวดูก่อนลาวโรงเรียนไหมลาวโรงเรียนนะคะ
ารย์ทุกท่านนะคะที่สอนไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่5 เพลง เดี๋ยวนะ มีเพลงลาวเนินทรายเพลงที่1นะคริสต์มาสเพลงที่2แล้วก็เพลงลาวดวงเดือนเพลงที่3นะเพลงที่4เพลงค่าน้ำนมแล้วก็อิ่มอุ่นนะคะเดี๋ยวติ๊กไว้ให้ขอบคุณค่ะ